สวัสดีครับวันนี้ทีมเราครับจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบกรองน้ำเสียจากครัวเรือนที่เสริมประสิทธิภาพในการดักจับไขมันด้วยดอกทูบฤาษีนะครับโดยทีมผมนะครับก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกครับผมนายวสิทธิ์พลพาโมชนะครับสวัสดีครับผมนายวิชาเจริญวชิรศักดิ์ครับแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาจะเป็นอาจารย์รัฐสอนเหล่านี้เช่นเดิมนะครับผมสำหรับที่มาและปัญหาของโครงงานนี้ครับเนื่องจากว่าปัญหาจากน้ำเสียจากการชะล้างการประกอบอาหารในครัวเรือนนะครับจะทำให้เกิดน้ำมันและไขมันปนเปื้อนในน้ำนะครับจะทำให้น้ำนะครับมีคุณภาพที่ต่ำลงนะครับซึ่งจะส่งผลให้น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเน่าเสียส่งผลต่อระบบนิเวศโดยรวมปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลงนะครับแล้วก็ไขมันนะครับไปปิดชั้นบริเวณผิวหน้าน้ำทำให้แสงแดดไม่สามารถส่องถึงใต้พื้นน้ำจึงไม่มีการสังเคราะห์แสงของพืชใต้น้ำได้นะครับเราจะแก้ปัญหานี้โดยการดูดซับและกำจัดไขมันด้วยดอกทูบฤาษีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสมมติฐานนะครับก็คือว่าเส้นใยดอกทูบฤาษีนะครับสามารถช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันแล้วก็ไขมันของน้ำเสียจากครัวเรือนเนี่ยนะครับเราจึงจะนำมาเสริมประสิทธิภาพในส่วนของเครื่องกรองน้ำนะครับแล้วก็ส่วนวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับของดอกทูบฤาษีนะครับโดยจะเปรียบเทียบเป็นรูปแบบแบชแล้วก็รูปแบบของการไหลผ่านของน้ำนะครับแล้วก็สองนะครับจะเป็นการศึกษาการจัดเรียงวัสดุชั้นกรองเพื่อเสริมประสิทธิภาพให้มากที่สุดนะครับแล้วก็สามนะครับจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการใช้งานจริงนะครับแล้วก็ความเหมาะสมในการนำไปใช้งานจริงด้วยครับสำหรับขั้นตอนและกระบวนการนะครับตอนที่1จะศึกษาประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันและไขมันของดอกทูบฤาษีนะครับเราจะทำการเตรียมน้ำเสียสังเคราะห์โดยใช้อัตราส่วนน้ำต่อน้ำมันที่5:1จากนั้นทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับแบ่งออกเป็น2รูปแบบก็คือแบบแบตและแบบไหลผ่านแล้วก็แบบแบตนะครับจะทำตามที่เห็นนะครับแล้วก็ไหลผ่านทำ10 ครั้งนะครับจากนั้นเราจะหาประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของทั้ง2แบบนะครับโดยจะใช้กลวยแยกบวกกับเฮกเซนนะครับจากนั้นเราก็จะทำการระเหยเอ็กเซนออกที่อุณหภูมิ69 องศาชั่งน้ำหนักบิ๊กเกอร์ที่เหลือนะครับลบออกด้วยน้ำหนักบิ๊กเกอร์เปล่าเพื่อจะได้ปริมาณน้ำมันออกมานะครับบันทึกผลและเปรียบเทียบนะครับตอนที่2นะครับศึกษารูปแบบการจัดเรียงวัสดุกรองที่เหมาะสมนะครับนำท่อ PVC ใสขนาด80 มิลลิเมตร4 อันนะครับจากนั้นใส่วัสดุกรองลงในท่อ PVC ใสซึ่งแบ่งออกเป็นชุด4 ชุดการทดลองก็มีชุด A B C แล้วก็ชุดเปรียบเทียบมาตรฐานทางท้องตลาดนะครับจากนั้นจะทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำแล้วก็เปรียบเทียบและบันทึกผลการทดลองสำหรับใช้ในการทดลองตอนที่3นะครับตอนที่3ครับจะศึกษาประสิทธิภาพของอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียโดยสร้างอุปกรณ์ต้นแบบนะครับแล้วก็จะออกแบบผ่านอุปกรณ์ผ่านการแสดงผลในคอมพิวเตอร์จากนั้นจะสร้างและประกอบชิ้นงานออกมานะครับให้ได้ตามรูปแบบดังนี้นะครับจากนั้นเลือกผลที่ดีที่สุดจากตอนที่2นะครับสามารถจากเรียนวัสดุกรองอย่างเหมาะสมทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำโดยประกอบไปด้วยค่า DO BOD ไนเตรตฟอสเฟตแล้วก็ค่า pH ของน้ำจากนั้นคุณภาพของน้ำหลังผ่านการบำบัดน้ำเสียครับถ้าผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุมมลพิษสามารถโครงงานนี้ก็คือบรรลุผลนะครับในส่วนของผลการทดลองนะครับในตอนที่1นะครับก็จากการศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันแล้วก็ไขมันของดอกทูบฤาษีนะครับโดยที่จะได้ในรูปแบบแรกนะครับจะเป็นรูปแบบของแบชนะครับโดยที่จะมีผลดังตารางนี้นะครับโดยที่ในช่วงแรกนะครับในช่วงนาทีที่1นะครับประสิทธิภาพของน้ำมันนะครับจะอยู่ที่75%นะเป็นต้นประมาณนะครับโดยประมาณครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่จะเป็นการสะสมของน้ำมันหลังจากการดูดซึมหลังจากการดูดซับนะครับและที่จะมีจุดอิ่มตัวอยู่จุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดที่สุดของระยะเวลาการใช้งานของรูปแบบแบตช์นะครับส่วนรูปแบบที่2นะครับจะเป็นรูปแบบของการไหลผ่านนะครับโดยที่เราจะวัดเป็นการใช้การเปรียบเทียบกับเวลานะครับโดยที่การทดสอบนะครับจะในรูปแบบของไหลผ่านนะครับจะเริ่มมีการอิ่มตัวอยู่ในช่วงครั้งที่7หรือครั้งที่8ของการปล่อยให้น้ำมันไหลผ่านนะครับโดยที่ผลจะอยู่ช่วงประมาณที่90.05บวกลบ2%นะครับแล้วก็ 0.2% ครับแล้วก็จะอยู่ที่ระหว่างอีกอันหนึ่งก็คือเป็น86.85บวกลบ 0.2% นะครับโดยที่หลังจากนั้นนะครับประสิทธิภาพจะลดลงต่ำนะครับแล้วจะเป็นจุดที่บ่งบอกนะครับว่าเราควรเปลี่ยนชั้นกรองแล้วได้ครับสำหรับในการเปรียบเทียบนะครับกับค่ามาตรฐานนะครับในการดูดซึมนะครับโดยที่ระบบแบบแบชนะครับจะอยู่ที่49บวกลบ 0.2 นะครับแล้วก็ระบบไหลผ่านนะครับจะอยู่ที่92.6บวกลบ 0.2 นะครับโดยที่ค่ามาตรฐานของน้ำมันนะครับจะอยู่ที่45นะครับในหน่วยของมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับจากกรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วก็ตอนที่2นะครับเป็นการเปรียบเทียบของ4ชุดกรองนะครับโดยที่จะมี1ชุดกรองนะครับจะเป็นชุดกรองมาตรฐานจากท้องตลาดนะครับแล้วก็จากการทดลองนะครับก็จะเห็นได้ดังตารางนะครับโดยที่ชุดกรอง A นะครับจะมีตะกอนนะครับขนาดเล็ก
แล้วก็จะมีเป็นไขมันที่เกิดจากการชารานะครับน้ำเสียนะครับที่จะมีเหลือน้อยนะครับ หรือว่าแทบไม่มีนะครับ แล้วก็เมื่อสังเกตในน้ำเปล่านะครับตาเปล่านะครับจะน้ำจะค่อนข้างใสนะครับเมื่อเทียบกับน้ำประปานะครับแล้วก็พบว่าไม่ค่อยมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับซึ่งจากผลการทดลองของ3 ชุดที่เหลือนะครับที่เราใช้ในการทดลองนะครับชุด A จะเป็นชุดที่ดีที่สุดครับอ่าในการเปรียบเทียบนะครับอันนี้จะเป็นผลของทางเคมีนะครับซึ่งเมื่อกี้เนะครับจะเป็นการทดลองโดยผลของเชิงกายภาพนะครับโดยที่อันนี้จะเป็นเชิงเคมีนะครับโดยที่จะสังเกตเห็นได้ว่าค่ามาตรฐานต่างๆนะครับหรือว่าค่าในการทดลองของทางเคมีของเรานะครับจะเห็นได้ตามตารางนี้นะครับโดยที่ผมจะขอยกเป็นชุด A นะครับโดยที่ค่า DO จะอยู่ที่23.21บวกลบ0.3นะครับค่า BOD นะครับจะอยู่ที่4.75บวกลบ0.25นะครับค่าไนเตรตนะครับจะอยู่ที่0.65บวกลบ0.2นะครับค่าฟอสเฟตจะอยู่ที่0.91บวกลบ0.15นะครับแล้วก็ค่า pH นะครับจะอยู่ที่7.3บวกลบ0.1นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐานนะครับจะเป็นค่าที่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็ผลในการทดลองตอนที่3นะครับจะเป็นผลจากการที่ว่าเรานำผลจากการตอนที่1แล้วก็ตอนที่2นะครับมาผสมกันนะครับแล้วก็สร้างเป็นโปรโตไทป์ต้นแบบนะครับแล้วก็ทดลองต่อมาในตอนที่3นะครับโดยที่จะได้ผลดังตามตารางที่6นี้นะครับโดยที่ค่า DO นะครับจากการใช้งานจริงนะครับจะอยู่ที่25.37นะครับบวกลบ0.3ค่า BOD จะอยู่ที่4.15บวกลบ0.25นะครับค่าไนเตรตจะอยู่ที่0.7 0.87นะครับบวกลบด้วย0.15นะครับค่าฟอสเฟตอยู่ที่0.84บวกลบด้วย0.15นะครับแล้วก็ค่า pH นะครับอยู่ที่0.72นะครับบวกลบด้วย0.1นะครับซึ่งสามารถนำไปใช้งานในสามารถนำไปใช้งานได้จริงเลยนะสำหรับสรุปผลการทดลองนะครับประสิทธิภาพการกรองไขมันดอกต้นทูบฤาษีแบบแบตและแบตไหลผ่านนะครับเราจะพบว่าประสิทธิภาพการกรองเนี่ยน้ำมันของประสิทธิภาพการกรองน้ำมันนะครับที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดและแบบแบตก็คือ49บวกลบ0.2แล้วก็92.6ตามผลการทดลองนะครับประสิทธิภาพการจัดเรียงชั้นกรองที่ดีที่สุดนะครับก็คือจัดดอกทูบฤาษีเป็นชั้นแรกกวดทรายเซรามิกแล้วก็ถ่านตามลำดับมานะครับก็จะให้ค่าคุณภาพน้ำทางเคมีนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการกรองน้ำเสียจากโรงอาหารด้วยอุปกรณ์ต้นแบบก็จะได้ค่าดังที่เห็นเลยครับก็จะผ่านเกณฑ์การควบคุมของกรมมลพิษนะครับผมนี่ก็จะเป็น reference สำหรับที่เราใช้อ้างอิงในงานนี้ครับผมพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับเกือบไม่รอดเกือบเกิน7เฮียเด็กแว้นเฮียแต่เด็กแว้นแต่รถมึงรถบ้านมึงแบบไอ้อย่างแอลเลยไอ้สัส